หลังจากที่กองทัพอิสราเอลเพิ่งช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้ 4 คนจากเมืองนูไซรัตทางตอนกลางของฉนวนกาซาเมื่อวันเสาร์ขณะกลุ่มฮามาสประนามว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการสังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย 274 ราย ก็ไม่ได้ทำให้จุดยืนของเบนนีแกนส์รัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลซึ่งเป็นนักการเมืองสายกลางแห่งพรรคเอกภาพแห่งชาติเปลี่ยนไปล่าสุดเขาได้ออกแถลงข่าวระบุถึงการลาออกจากรัฐบาลว่าเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนและเจ็บปวดนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูกำลังขัดขวางไม่ให้เราก้าวไปสู่ชัยชนะที่แท้จริงนั่นคือเหตุผลที่เราออกจากรัฐบาลฉุกเฉินในวันนี้ด้วยความเสียใจพรรคของตนเข้าเป็นแนวร่วมภายหลังวันที่ 7 ตุลาคมเพื่อประโยชน์ของประเทศแม้เรารู้ว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่ดีและตั้งแต่นั้นมาก็เห็นได้ว่าการพิจารณาเชิงกลยุทธ์มักจะถูกผลักไสด้วยเหตุผลทางการเมืองแกนส์กล่าวต่อว่าความเป็นจริงที่อิสราเอลกำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและปฏิบัติการทางทหารจะใช้เวลาหลายปีซึ่งตนจะไม่สัญญาถึงชัยชนะที่มาอย่างง่ายๆและรวดเร็วประชาชนชาวอิสราเอลสมควรได้รับมากกว่าคำสัญญาที่ว่างเปล่าชัยชนะที่แท้จริงหมายถึงการกลับมาของตัวประกันการแทนที่กลุ่มฮามาสในฐานะองค์กรปกครองในฉนวนกาซาและการสร้างพันธมิตรระดับภูมิภาคเพื่อต่อต้านอิหร่านแกนส์ระบุต่อว่าเพื่อให้แน่ใจจะได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงจึงเป็นเรื่องเหมาะสมที่ในฤดูใบไม้ร่วงหรือ1 ปีให้หลังจากความขัดแย้งประเทศจะก้าวสู่การเลือกตั้งเพื่อให้ได้รัฐบาลที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนและสามารถเผชิญกับความท้าทายของประเทศได้ดังนั้นตนจึงขอเรียกร้องเนทันยาฮูให้กำหนดวันเลือกตั้งตามที่ตกลงกันไว้อย่าให้ถึงขั้นต้องเกิดความแตกแยกกันเลยด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลก็ได้โพสต์ลง X ระบุว่าเบนนี่ไม่ใช่เวลาที่จะละทิ้งปฏิบัติหน้าที่แต่เป็นเวลาที่จะรวมพลังซึ่งตนก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับพรรคไซออนิสต์เต็มใจเพื่อชัยชนะเหนือศัตรูของอิสราเอลอนาคตของอิสราเอลขึ้นอยู่กับการทำสงครามต่อไปเรามุ่งมั่นที่จะได้รับชัยชนะโดยสมบูรณ์และเราไม่ต้องการหรือไม่สามารถที่จะออกจากเวทีได้เรายังมุ่งมั่นที่จะปล่อยตัวประกันด้วยวิธีการต่างๆต่อไปเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาแกนส์ซึ่งถือเป็นคู่แข่งทางการเมืองของเนทันยาฮูมาโดยตลอดได้ประกาศว่าหากเนทันยาฮูไม่ได้มีแผนที่จะสอดคล้องกันในการนำตัวประกันกลับบ้านและสำหรับการปกครองฉนวนกาซาหลังสงครามเขาจะออกจากคณะรัฐมนตรีสงครามภายในวันที่ 8 มิถุนายนแต่เนื่องจากเกิดการช่วยเหลือตัวประกันชาวอิสราเอล 4 คนในวันนั้นแกนส์จึงได้เลื่อนการประกาศออกไปทั้งนี้การจากไปของแกนส์ก็ไม่ได้ทำให้รัฐบาลผสมต้องล่มสลายและจะไม่เป็นอันตรายต่อเสียงข้างมากในรัฐสภาเนื่องจากพรรคของเขาซึ่งเป็นพรรคสายกลางมีที่นั่งเพียง 6 ที่นั่งในสภาเนเซตโดยรัฐบาลยังมีที่นั่งอีก 64 ที่นั่งจากทั้งหมด 120 ที่นั่งดังนั้นความเคลื่อนไหวของเขาจึงเป็นเพียงการส่งคลื่นกระแทกในทางการเมืองของประเทศเท่านั้นซึ่งแกนส์ก็ยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะล้มรัฐบาลได้หลังการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมทำให้อิสราเอลประกาศเรียกทหารกองหนุนหลายแสนคนเพื่อต่อสู้กับกลุ่มฮามาสทำให้เบนนีแกนส์อดีตนายพลสายกลางต้องเข้าร่วมในรัฐบาลสงครามโดยเขากล่าวว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องเข้าร่วมแต่ยืนยันว่านี่ไม่ใช่หุ้นส่วนทางการเมืองที่เขาต้องการเข้าร่วมแกนส์ได้ประกาศว่ากลุ่มฮามาสเริ่มสงครามแต่อิสราเอลจะชนะไม่ต้องสงสัยเลยเราจะชนะสงครามครั้งนี้ 8 เดือนผ่านไปความเชื่อมั่นในช่วงแรกๆของแกนส์ดูเหมือนจะลดลงหลังจากที่ขัดแย้งกับเนทันยาฮูและพรรคชาตินิยมหัวรุนแรงหลายครั้งจนในที่สุดแกนส์ก็ประกาศลาออก 3 สัปดาห์หลังจากกำหนดเส้นตายให้เนทันยาฮูประกาศยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนสำหรับฉนวนกาซาหลังสงครามก่อนจะลาออกแกนส์ไม่พอใจรัฐบาลมากขึ้นจากประเด็นข้อขัดแย้งต่างๆตั้งแต่ยุทธศาสตร์ของกองทัพไปจนถึงการเปิดทางสู่การแก้ปัญหา2 รัฐกับชาวปาเลสไตน์ในเดือนเมษายนเขาเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่ในเดือนกันยายนแต่การเรียกร้องดังกล่าวถูกปฏิเสธแกนส์เป็นลูกชายของผู้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นอดีตพลร่มที่เติบโตมาในคิบบุชและเคยเป็นหัวหน้าหน่วยคอมมานโดเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพทหารในฐานะเสนาธิการทหารบกในปี 2555 เขาดูแลปฏิบัติการ 8 วันในฉนวนกาซาซึ่งเริ่มต้นด้วยการ
สังหารหัวหน้าฝ่ายทหารของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาแกนส์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลชุดก่อนเป็นเวลาหลายเดือนที่เขาต่อต้านการรณรงค์สร้างความแตกแยกของเนทันยาฮูเพื่อลดอำนาจของศาลในปี 2566 ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าแกนส์จะกลายเป็นผู้นำรัฐบาลในอนาคตนอกจากนี้เขายังเปิดกว้างต่อแนวคิดเรื่องข้อตกลงทางการเมืองกับชาวปาเลสไตน์มากกว่าเนทันยาฮูและพันธมิตรฝ่ายขวาเช่นเบซาเลล สโมทริชรัฐมนตรีคลังและอิตามา เบนกวีรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติที่คัดค้านการตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างหนักซึ่งแม้ว่าแกนส์จะไม่เชื่อใจผู้นำปาเลสไตน์หลายคนแต่กลับเต็มใจที่จะยอมรับว่าในที่สุดชาวอิหร่านและชาวปาเลสไตน์ก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ในภูมิภาคเดียวกันโดยกล่าวว่าไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นการจากไปของแกนส์ทำให้รัฐบาลอิสราเอลขาดเจ้าหน้าที่คนสำคัญหนึ่งในไม่กี่คนในรัฐบาลที่ยังคงได้รับความเชื่อมั่นจากสหรัฐซึ่งเกิดความขัดแย้งกับเนทันยาฮูได้ปรากฏชัดมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่สงครามยังคงดำเนินต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและอิสราเอลตกต่ำที่สุดในรอบหลายปีในช่วงสงครามและจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นในฉนวนกาซาแกนส์พร้อมด้วยรัฐมนตรีกลาโหมจูอัฟ กัตแลนด์ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในรัฐบาลอิสราเอลที่ได้รับความไว้วางใจจากประธานาธิบดีโจ ไบเดนอีกทั้งเมื่อต้นปีเขายังได้เยือนกรุงวอชิงตันเพื่อสร้างความไม่พอใจให้กับพันธมิตรของเนทันยาฮูหลายคนคิดว่าแกนส์ควรลาออกจากรัฐบาลเร็วกว่านี้แต่เขาถูกร้องขอให้อยู่ต่อเพื่อช่วยเหลือตัวประกันแต่สุดท้ายการจากไปของเขาก็ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งฝั่งผู้สนับสนุนเนทันยาฮูกล่าวว่าการลาออกของเขาเป็นเพราะแกนส์จนมุมแล้วจากการยื่นคำขาดของตัวเองหลังจากนี้อนาคตทางการเมืองของเขาดูจะไม่ชัดเจนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ